นมข้นหวานทำเองง่ายมากวัตถุดิบนะคะก็จะมีนมสด600 ml ค่ะน้ำตาลทรายขาว250 กรัมนะคะเนยเค็ม40 กรัมค่ะกลิ่นวานิลา20 ml นะคะเบกกิ้งโซดา1 กรัมค่ะตัวเบกกิ้งโซดาแล้วก็กลิ่นวานิลานะคะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเริ่มที่เราจะใส่นมสดนะคะลงไปเคี่ยวกับน้ำตาลทรายขาวนะคะเพื่อให้เกิดเป็นความหนืดแล้วก็เป็นสีคาราเมลนะคะนี่ค่ะน้ำตาลทรายขาวค่ะเปิดไฟกลางนะคะนี่ค่ะแล้วก็เคี่ยวไปแบบนี้เลยค่ะคลิปนี้นะคะมันจะยาวค่ะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่อยากจะลองทำนมข้นนะคะก็สามารถเปิดคลิปแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะแต่สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะข้ามไปตอนที่เคี่ยวนมเสร็จแล้วนะคะก็สามารถกดไปที่นาทีที่ 5.51 วิได้เลยค่ะนี่นะคะเราก็จะเคี่ยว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 แบบนี้ค่ะเพื่อให้นมเนี่ยมีความหนืดนะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะเคี่ยวแบบใจเย็นๆนะคะค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะจะใช้เวลาเคี่ยวประมาณ10ถึง15นาทีนะคะเคี่ยวไปจ้ะแม่ขั้นตอนนี้ใจเย็นๆนะเนี่ยนมมันก็จะเริ่มออกเป็นสีนะคะออกเป็นสีคาราเมลก็จะเริ่มไล่สีไปนะคะจากสีใสนมสีใสขาวเป็นสีเริ่มออกคาราเมลเริ่มเข้มขึ้นเข้มขึ้นค่ะระยะเวลาในการเคี่ยวนมนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ15นาทีถึง20นาทีค่ะเพื่อนๆก็สามารถลองเคี่ยวแล้วก็ลองดูว่านมที่ได้เนี่ยมันหนืดได้ตามความพึงพอใจของเราหรือยังถ้ายังก็สามารถเพิ่มลดเวลาได้นะคะนี่ค่ะก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เลยหมั่นคนนะคะจะมานั่งทำเองทำไมซื้อเอาง่ายกว่าอันนี้มันก็จริงนะคะแต่เวลาที่เราได้ทำอะไรด้วยตัวเองเราจะมีความภูมิใจกับตัวเองมากๆเลยค่ะจริงๆเบสนมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะสำหรับร้านน้ำเพราะว่าในท้องตลาดเนี่ยเราเอาความสะดวกใช่ไหมแต่ถ้าเราได้ทำเองน้ำของเราร้านน้ำของเราเนี่ยก็จะมีความแตกต่างโดดเด่นมากกว่าร้านอื่นเพราะว่าเราเตรียมเบสนมเองค่ะนี่อาจจะเป็นเคล็ดลับของหลายๆร้านดังก็ได้นะ โอเคค่ะเราก็จะกลับมาเคี่ยวนมต่อนะคะเราจะเคี่ยวประมาณ15นาทีถึง20นาทีนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เวลาปรับเพิ่มลดได้นะคะตามความชอบความหนืดของแต่ละคนนั่นเอง
เมื่อเราเคี่ยวนมได้ความหนืดตามที่เราพึงพอใจแล้วนะคะเราก็จะปิดเตาไฟแล้วก็จะไปใส่ส่วนผสมอื่นๆค่ะโอเคสำลีพึงพอใจกับนมณตอนนี้แล้วเดี๋ยวสำลีจะปิดเตาไฟแล้วนะคะเมื่อเราเคี่ยวนมนะคะให้มีความหนืดตามที่เราพึงพอใจแล้วเราก็จะเติมวัตถุดิบที่เหลือค่ะนั่นก็คือเบกกิ้งโซดานะคะที่เราเติมเบกกิ้งโซดานิดนึงนะคะเพราะว่าเราต้องการให้นมมีความฟูค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเติมกลิ่นวานิลาค่ะเพื่อให้มีความหอมนั่นเองเวลาที่เราเอาไปทำกาแฟหรือว่าเอาไปทากับขนมปังนะคะก็จะได้มีกลิ่นวานิลาอ่อนๆค่ะแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะทั้งเบกกิ้งโซดาแล้วก็กลิ่นวานิลานะไม่ใส่ก็ได้นี่ค่ะแล้วก็จะเทตัวกลิ่นวานิลาลงไปนะคะแล้วก็คนค่ะจากนั้นนะคะก็จะตามด้วยเนยเค็มค่ะเราใช้เป็นอันนี้ซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านนะคะประมาณ40 กรัมนะคะก็เมื่อใส่ลงไปเราก็จะคนให้เนยนะคะเข้ากันค่ะกับนมนะคะขั้นตอนนี้เราจะปิดไฟหลังจากที่เราเคี่ยวนมให้หนืดตามความพึงพอใจของเราแล้วนะคะนี่ค่ะก็คนไปเรื่อยๆค่ะค่อยๆบี้ให้ตัวเนยละลายนะคะคนไปค่ะคนวนไปค่ะสำหรับระยะเวลาการเคี่ยวนมนะคะเคี่ยวไปประมาณ15 นาทีแล้วเราพึงพอใจแล้วเนี่ยเราก็สามารถปิดเตาแล้วก็เพิ่มส่วนผสมได้เลยแต่ว่าส่วนของสำลีเนี่ยสำลีคิดว่าอยากให้มันหนืดกว่านี้สำลีก็เลยเอาไปต้มต่อนะคะเพื่อให้ได้ความหนืดที่สำลีพึงพอใจนั่นเองนมข้นหวานที่ออกมานะคะก็จะมีความหนืดเป็นประมาณนี้เลยสำลีพึงพอใจแล้วให้มันหนืดประมาณนี้นะคะก็ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนการจัดเก็บค่ะเราก็จะจัดเก็บใส่ขวดโหลแบบนี้นะคะแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ค่ะเวลาที่เราจะใช้นะคะแล้วก็ค่อยเอาออกมาใช้ค่ะนี่ค่ะสีของนมข้นหวานก็จะออกเป็นครีมนวลๆแบบนี้นะคะสีสวยไหมคะอร่อยมากหอมมันเมื่อใส่กระปุกเสร็จแล้วนะคะก็ปิดฝาแล้วก็เก็บได้เลยค่ะรอให้เย็นก่อนนะก็เสร็จแล้วค่ะนมข้นหวานโฮมเมดทำง่ายใช่ไหมล่ะ